สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่องเนืองนิมมานนะคะนักเขียนไอร n น13นะคะถ้าอ่านชื่อนักเขียนผิดนะคะขออภัยเรื่องนี้นะคะเป็นแนวโอเมก้าเวิร์สนะคะแล้วก็จะเป็นแนวแบบรักโรแมนติกทีนี้มันก็จะมีฉากแบบสืบสวนสอบสวนด้วยนะคะซึ่งก็ค่อนข้างสนุกทีเดียวใครสนใจนะคะก็ลองติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้ นายเอกของเรานะคะชื่อว่าเนืองนิมมานนะคะเป็นโอเมก้าที่เกิดจากพ่อแม่ซึ่งเป็นอัลฟาบริสุทธิ์นะคะเนืองนิมมานเนี่ยมีรูปกุหลาบอยู่ที่ฝ่าเท้าขวาของเขานะคะซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเขาเป็นโอเมก้าแต่ยังไงก็ตามนะคะเนืองนิมมานเนี่ยถูกเลี้ยงมาแบบอัลฟานะคะคือเลี้ยงมาให้เป็นคนแบบเข้มแข็งมีความมั่นใจในตัวเองนะคะเนืองนิมมานก็จะมีบุคลิกแบบแอบดูเย่อหยิ่งนิดๆที่นี่นะคะแม่ของเนืองนิมมานเนี่ยจะคอยย้ำเตือนนายเอกของเรานะคะตลอดว่าห้ามให้ใครเนี่ยรู้ความลับที่ว่าเขาเป็นโอเมก้านะคะเพราะว่ามันจะส่งผลร้ายกับเนืองนิมมานเองคือในสังคมที่เนืองนิมมานอยู่นะคะยังมีพวกอัลฟาหัวสมัยเก่านะคะซึ่งค่อนข้างที่จะเหยียดโอเมก้าดังนั้นนะคะแม่ของเนืองนิมมานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงลูกชายตัวเองตอนนี้นะคะเนืองนิมมานเนี่ยก็อยู่กับแม่แค่2 คนนะคะคือพ่อของเนืองนิมมานเนี่ยคือเสียชีวิตกระทันหันการเสียชีวิตของพ่อนายเอกนะคะทำให้นายเอกก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารบริษัทโดยทันทีนะคะโดยมีแม่ของเนืองนิมมานเนี่ยคือคอยช่วยสนับสนุนอยู่วันหนึ่งนะคะเนืองนิมมานก็คือออกไปเที่ยวกลางคืนนะคะไปที่บาร์แห่งหนึ่งและที่นั่นนะคะเขาก็ไปเจออัลฟารูปหล่อคนหนึ่งนะคะแล้วก็นิสัยดูค่อนข้างที่จะแบบสุภาพนะคะนายเอกของเราก็คือแบบชอบมากคืนนั้นนะคะทั้งคู่ก็คือตกลงนะคะแบบไปต่อข้างนอกด้วยกันนะคะแล้วก็จบลงที่มี NC แซบๆกันแน่นอนว่าผู้ชายคนนั้นนะคะก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะคะ โดยพระเอกของเราก็มีชื่อว่าสิทานะคะเป็นอัลฟาไม่กี่วันต่อมานะคะเนืองนิมมานได้มีโอกาสเจอกับสิทาเป็นครั้งที่2ในงานประมูลเพชรพลอยนะคะแต่ในระหว่างงานประมูลนะคะคือเนืองนิมมานพบว่าสิทาคือแบบทำตัวเหมือนจำเขาไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ไม่เข้ามาทักเขาเลยเนืองนิมมานก็คือรู้สึกแบบเสียเซลล์นิดๆ แต่ยังไงก็ตามนะคะเนืองนิมมานเนี่ยไม่ได้เข้าไปทักสิทาก่อนนะคะเพราะเนืองนิมมานน่ะคือมีกฎสำหรับคู่นอนอยู่ข้อหนึ่งนะคะก็คือว่าเขาจะไม่ใช้คู่นอนซ้ำคือเนืองนิมมานเนี่ยกลัวว่าถ้าเขาใช้คู่นอนเดิมๆความลับที่ว่าเขาเป็นโอเมก้าอาจจะถูกรั่วไหลออกไป ยังไงก็ตามนะคะในคืนนั้นหลังจากจบงานประมูลนะคะสิทธาก็มาทักเนืองนิมมานนะคะก็คือจำนายเอกได้นั่นแหละนายเอกก็คือแบบรู้สึกมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นมาทันทีหลังจากที่เจอกับพระเอกไป2 รอบนะคะเนืองนิมมานก็คือรู้สึกติดใจผู้ชายคนนี้มากนะคะคือถึงขนาดไปตามสืบประวัติเลยว่าผู้ชายคนนี้คือใครนะคะคือตอนนี้นะคะสิทธาเนี่ยเป็นผู้บริหารบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่งนะคะแล้วเหมือนกับว่าครอบครัวของพระเอกนะคะกับครอบครัวของนายเอกเนี่ยจริงๆก็คือรู้จักกันนะคะโดยพ่อของเนืองนิมมานเนี่ยเคยเข้าไปช่วยเหลือทางด้านการเงินกับครอบครัวของสิทธาคือโดยสรุปแล้วนะคะก็คือสิทธาหรือพระเอกของเราเนี่ยก็คือเป็นลูกเพื่อนพ่อนายเอกนั่นแหละ การตายอย่างกระทันหันและดูมีเงื่อนงำนะคะของพ่อของเนืองนิมมานเนี่ยก็ทำให้แม่ของเนืองนิมมานเนี่ยรู้สึกแบบเป็นห่วงลูกชายมากๆนะคะเขาก็อยากที่จะหาใครสักคนเนี่ยคือมาแบบปกป้องลูกชายตัวเองซึ่งใครคนนั้นที่แม่นายเอกคิดก็จะเป็นใครไม่ได้นะคะนอกจากสิทธา ดังนั้นนะคะแม่ของเนืองนิมมานนะคะก็คือติดต่อพระเอกไปนะคะอยากจะพูดคุยเรื่องการแต่งงานระหว่างเนืองนิมมานกับสิทาวันหนึ่งนะคะแม่ของเนืองนิมมานก็เลยตัดสินใจนะคะคือชวนพระเอกมากินข้าวที่บ้านนะคะเพื่อพูดคุยถึงเรื่องความเป็นไปได้ของการแต่งงานของคนทั้งคู่นะคะคือสำหรับสีทานะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบเนืองนิมมานอยู่เหมือนกันนะคะเขาก็เลยเหมือนไม่ได้ รู้สึกว่าจะต้องปฏิเสธข้อเสนออันนี้นะคะในขณะที่เนืองนิมมานนะคะพอได้ฟังข้อเสนอของแม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องมาจับ
คลุมถุงชนนะคะคือเนืองนิมมานเนี่ยยังรักอิสระอยู่ยังอยากที่จะใช้ชีวิตแบบโสดๆคือถึงแม้ว่าเขาจะติดใจสีทามากนะคะแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องแต่งงานกับสีทาดังนั้นวันหนึ่งนะคะเนืองนิมมานก็เลยไปหาสีทาเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะรู้ให้ได้ว่าเฮ้ยทำไมสีทาถึงไม่ปฏิเสธข้อเสนอการแต่งงานกับเขานะคะโดยสีทาเนี่ยก็คือให้เหตุผลมาว่าเขารู้สึกเป็นห่วงเนืองนิมมานคือตอนนั้นพระเอกก็คือยังไม่ได้บอกว่าชอบเนืองนิมมานหรืออะไรเพียงแต่ว่าบอกไว้ว่าเขาคิดว่าเนืองนิมมานเนี่ยอาจจะตกเป็นเป้าหมายของการฆาตกรรมคนต่อไปโดยพระเอกเนี่ยนะคะคิดว่าการจากไปของพ่อนายเอกเนี่ยน่าจะมาจากการฆาตกรรมนะคะไม่ใช่อุบัติเหตุดังนั้นนะคะสิทธาก็รู้สึกว่าคือเขาอยากที่จะปกป้องเนืองนิมมานนะคะแล้วก็อยากที่จะช่วยสืบว่าใครกันแน่เป็นคนที่ฆ่าพ่อนายเอกเอาเป็นว่านะคะคนทั้งคู่ก็คือตกลงว่าจะเป็นคู่มั่นกันไปก่อนนะคะในช่วงระยะเวลาสั้นๆในช่วงระยะเวลาที่สีทาเนี่ยกำลังสืบว่าใครกันแน่เป็นคนที่ฆ่าพ่อเนืองนิมมานแต่แน่นอนนะคะว่าหลังจากที่ศึกษาดูใจกันเป็นคู่มั่นแล้วนะคะคือพระเอกก็คือได้เห็นนายเอกในอีกหลายๆแง่มุมนึงนะไม่ได้เห็นเฉพาะว่านายเอกดูเย่อหยิ่งดูมั่นใจนะคะเห็นว่าจริงๆแล้วเนืองนิมมานก็เป็นคนที่มีมุมแบบอ่อนโยนในขณะที่สิทธานะคะก็คือมีโอกาสได้พาเนืองนิมมานไปรู้จักกับที่บ้านของเขานะคะซึ่งในนิยายนะคะจะมีการเล่าถึงครอบครัวของสิทธาซึ่งค่อนข้างน่าสงสารนะคะคือแม่ของสิทธาเป็นอัลไซเมอร์แล้วพ่อของสิทธาก็คือต้องไปเยี่ยมแม่ทุกวันโดยที่แม่ของพระเอกก็คือจำใครไม่ได้เลยจำพระเอกไม่ได้เลยจำสามีไม่ได้ด้วยพอเวลาผ่านไปนะคะจากตอนแรกที่คิดว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบระยะสั้นๆนะคะคนทั้งคู่ก็คือจริงจังกับความสัมพันธ์แล้วก็ตกหลุมรักกันจริงๆคือเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนทั้งคู่ก็คือรู้สึกมีใจตรงกันนะคะแล้วก็แรงดึงดูดระหว่างคนทั้งคู่ก็คือมีแบบเยอะมากๆนะคะสุดท้ายนายเอกของเราก็เลยตัดสินใจแหกกฎคู่นอนของตัวเองนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับสีทาเป็นครั้งที่สองในขณะที่คบกันนะคะสิทาก็พยายามช่วยสืบหาว่าใครนะคะเป็นคนฆ่าพ่อนายเอกและในระหว่างนั้นเนาะคือเหมือนกับพอได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะนายเอกของเราก็คือตกหลุมรักพระเอกแบบมากๆนะคะเนืองนิมมานเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าสิทาเป็นอัลฟาที่ต่างจากอัลฟาอื่นๆวันหนึ่งนะคะสิทาก็เริ่มได้กลิ่นหอมๆออกมาจากตัวของนายเอกนะคะแล้วก็เริ่มสงสัยไปว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วเนืองนิมมานเนี่ยไม่ใช่อัลฟาแบบที่ทุกคนเข้าใจนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นโอเมก้าและความลับที่นายเอกเนี่ยพยายามจะซ่อนไว้ก็คือการเป็นโอเมก้าหรือเปล่าเพราะว่าถ้านั่นน่ะเป็นคำตอบมันจะนำไปสู่เหตุผลที่ว่าทำไมพ่อของนายเอกนะคะถึงถูกฆ่าเวลาผ่านไปนะคะแน่นอนว่าฮีทไซเคิลของนายเอกก็คือมาถึงนะคะการฮีทรอบนี้ของเนืองนิมมานก็คือต่างไปจากเดิมมากนะคะคือฮีทรอบนี้เนี่ยนายเอกของเราก็เอาแต่มโนถึงพระเอกนะคะคือแบบเริ่มคิดไปต่างๆนานาแล้วนะคะว่าแบบจะทำอะไรกับพระเอกบ้างในช่วงที่ฮีทนะคะเนืองนิมมานเนี่ยก็ตัดสินใจขังตัวเองอยู่ในบ้านนะคะเป็นเวลากว่า2 วันเนาะโดยที่สีทาพยายามติดต่อนะคะก็ติดต่อไม่ได้เลยนะคะสิทาก็รู้สึกเป็นห่วงเนืองนิมมานมากก็เลยตัดสินใจนะคะมาที่บ้านของเนืองนิมมานและแน่นอนนะคะพอไปถึงที่นั่นสิทาก็ได้รับการยืนยันเลยว่าเนืองนิมมานก็คือเป็นโอเมก้านะคะไม่ใช่อัลฟาและในวันนั้นนะคะที่สิทาไปหาเนืองนิมมานที่กำลังฮีทอยู่นะคะคนทั้งคู่ก็คือตัดสินใจนะคะผูกพันธะซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนทั้งคู่ก็คือแบบตกหลุมรักกันไปแล้วหลังจากนั้นนะคะในนิยายเนี่ยก็จะเริ่มพูดถึงคดีฆาตกรรมพ่อของนายเอกนะคะแล้วก็จะมีฉากที่นายเอกแบบเหมือนถูกลักพาตัวเพื่อที่จะเอาไปฆ่าอะไรแบบนี้ในนิยายก็คือจะเริ่มค่อยๆแบบเฉลยปมนะคะว่าเฮ้ยอะไรเป็นเหตุจูงใจว่าทำไม
คือต้องฆ่าพ่อเนืองนิมมานรวมถึงนายเอกด้วย เอาเป็นว่านะคะคือฆาตกรมีหลายคน และหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนสนิทใกล้ชิดกับนายเอกด้วยสุดท้ายแล้วนายเอกของเราก็คือปลอดภัยดีนะคะจากการโดนลักพาตัวหรือว่าเกือบที่จะถูกฆ่านะคะ หลังจากความวุ่นวายผ่านไปนะคะสิทาก็ขอเนืองนิมมานแต่งงานนะคะแล้วหลังจากนั้นคนทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในนิยายเรื่องนี้นะคะก็จะมีตอนพิเศษซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะก็จะมีฉากแน่นอนมีฉากแต่งงานนะคะมีฉากที่เกี่ยวกับลูกชายของเนืองนิมมานกับสิทานะคะซึ่งเป็นลูกชายอัลฟารวมทั้งนะคะก็จะมีการพูดถึงชีวิตแนวครอบครัวหลังจากนั้น โดยสรุปนะคะเรื่องนี้ก็คือนักเขียนทำได้ดีนะคะมันเป็นแนวแบบรักโรแมนติกนะคะพระเอกก็คือค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบดีมากแนวอบอุ่นนะคะแบบให้เกียรตินายเอกก็คือเป็นคนแนวไม่ยอมคนแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเองเรื่องนี้ก็คือจะมีฉากสืบสวนสอบสวนนะคะเป็นแนวสืบคดีฆาตกรรมนะคะซึ่งตั๊กคิดว่านักเขียนทำได้ดีนะคะคืออ่านตามแล้วก็คือค่อนข้างที่จะสนุกทีเดียวช่วงนี้นะคะเผอิญว่าเพิ่งเปิดเข้าไปเช็คเรื่องนี้ในเว็บนะคะพบว่าเรื่องนี้กำลังทำแบบ Special Offer ลดราคาหนักมากอยู่นะคะใครสนใจนะคะก็สามารถไปตามสนับสนุนงานนักเขียนได้นะคะเดี๋ยวตั๊กจะแปะลิงก์สำหรับซื้อหนังสือเล่มนี้ไว้นะคะไว้ใน description box ยังไงก็ตามนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย